ปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยพี่น้องนี่โอ้อุ้ยลุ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 ยปุ๊บโอเคพี่น้องโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมวันนี้ฝนตกนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปไต่กบครับผมไต่กบตอนฝนกำลังตกอยู่นะครับผมจะได้หลายบ่มันนี่ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับรับรองว่ามันแน่นอนครับวันนี้ฝนตกแบบงามครับผมได้ต้มวันนี้ได้ต้มพี่น้องฝากติดตามนะครับผมโอ้โหว่ากบสิออกหรือยังนะครับเดี๋ยวลองรอหาเบิงจักสีหาขั้นแท้นะครับฝากกระห้องพี่น้องฝนตกลงมานะครับผมพึ่งสูบน้ำไปมันนี่ครับนี่พอสูบยังบอกเก็บเลยครับผมเห็นบ่พี่น้องตัวนี้ไหลแล้วนะครับกบเริ่มออกแล้วครับกบเขียนเริ่มออกมาแล้วนะครับผมแต่ว่าต้องใส่ด่างตองนะครับต้องใส่สายแยงนะครับตัวนี้นะครับปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยพี่น้องนี่โอ้โดดคุบเอาตอนเป็นกบลงมาเต็มเลยครับเบิ้งซื้อมาเก็บถังน้ำมันเต็มเลยเบิ้งใส่ตัวเสือไว้ลงไปนี่ตัวหนึ่งครับมาหันไปแล้วเดี๋ยวสิกลับไปเอาอันด่างตองมาคูบก่อนนะครับ
โอ้ยเย็นเลยเย็นมาขึ้นมาไก่เย็นหน่อยพี่น้องเอ้ยนี่กบบ่แถวนี่กบบ่แถวเนี่ยวะมาเลยใส่บ่ก่อนละพี่น้องตัวนึงทำบ่ตัวนี้อุ้ยลุยเจ้าล่ะโอ้ผูกกระถือเอาไหมเสียงปากออกกบหน่อยเดี๋ยวละกบหน่อยนะครับยุ่งก็เพราะยุ่งคักแท้เอาแต่ฝนน่ะเป็นยังมาปักนี่นะปุ๊บโอเคพี่น้องอู้หูตามเคียงเขาเรียกนะครับนี่เต็มมือเลยครับตัวนี้เต็มมือเลยครับตัวนี้เด็ดปนแล้วมืออื่นตัวหนึ่งต้องทุ่งไปก็เด็ดปนแมงใหม่กระไรแตกเต็มปาก
ตัวนี้แหมบ่น้อกินเด้อใจเย็นจัดโม่น้อยปั๊บขึ้นเข้าไปสวยงามครับพี่น้องกบน้อยนะครับนะก็เดี๋ยวสัดตื้มกันต่อไปครับเงินเพิ่นบ่โอ้โหปึ๊บนี่เขาทางนั้นงามตะปูก็มีครบหน่อยครับดื่มกันครับก็ได้ปนแบตเตอรี่กล้องหมดโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเข้ามานี่นะครับหลังจากที่ไปไต่กบมานะครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมผลงานมานี่เป็นที่น่าพอใจนะครับกบที่เท่าใดนี่พี่น้องเห็นบ่นับนะครับ1 2 3 4 5ตัวใหญ่5ตัวนะครับเนี่ยโอเคครับผมเป็นได้กับฝากติดตามนะครับฝากพี่น้องนะครับผมติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับเด้อติดตามช่องนับนะครับนี่ยังเดี๋ยวสีภาพไปหาอีกนะครับผมมีได้ครบมากสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ